ยพายุขึ้นเฉยเลยในขณะที่พี่พายุไปแข่งรถอยู่นั้นน้องสาวเจเกลแอบิเกลของพวกเราก็เช่นเคยนะคะไม่พลาดที่จะขายของเช่นเดิมโอ้แทงขึ้นมาเป็นหน่อยแล้วได้ไหมไปเชียร์พี่ยุทั้งทีก็ต้องทำหน้าที่ให้ถึงที่สุดนะคะเจ้าของ CEO บริษัทชีเสิร์ฟอยู่ไหนก็เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟทั้งพี่ๆที่ไปดูการแข่งขันโกคาร์ทค่ะทุกคนและก็ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่เป็นคุณพรีเซนเตอร์คนเก่งนะคะขายทุกอย่างก็ว่าได้เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่าทริปนี้เจ๊เกียวของเราขายอะไรบ้างนะก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เจ๊เกลของพวกเราไปกี่คืนนอนกี่วันนะคะแต่ที่สำคัญก็คือพร็อพแน่นมากเลยล่ะค่ะขายสินค้าทุกชิ้นไม่มีซ้ำเลยนะคะแต่ละชุดแต่ละสีก็คือเท่าธีมกับสินค้านั้นๆเป็นที่สุดเลยค่ะอันนี้นะคะเราก็ต้องยกประโยชน์ให้กับป้าเจี๊ยบนั่นเอง